เราไปจับได้มาจับได้เด็กไงก็เลยจะยุบเรียบเรียบรีอ่ะมึงใบมึงพูดเองกูมึงเองอย่าจับแต่ขับจับเนี่ยมันยากแต่ก็ว่าแค่ได้ก็บ้ามาทำซาปะดาหรอไม่เดียนมันก็โน่ไม่เดียนมันก็โน่ไม่ทอดการทอดการแล้วปุ๊บมือลอยบานมาสตุบ้าใครจะกล้ามาบานทำไมมึงไงรู้บ่ทีละจังแต่เคยการเห็นไหม
ลีรา